วัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้ไผ่นะครับผมเป็นไม้เสียบอาหารนะครับขนาดใหญ่ครับทีนี้จะนำตัวเนี้ยซึ่งเป็นไม้เสียบอาหารปลาดุกเป็นปลาย่างต่างๆครับนี่เราเก็บไว้ใช้กันนะครับทีนี้จะนำมาเป็นของใช้ในครัวเรือนครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้เสียบอาหารครับไม้ไผ่เสียบอาหาร